วันนี้มายก็จะมาเล่าถึงเรื่องอะไรดีก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการเปิดโจทย์ของอาจารย์ก่อนเลยอ่าก็เน็ตช้าทำไงดีรอแป๊บหนึ่งโอเคมาแล้วก็ที่อาจารย์สอนไปคราวที่แล้วอ่ะมันเป็นเรื่องไมโครเซอร์วิสใช่ถามว่าถ้าถามมาว่าไมโครเซอร์วิสคืออะไรก็เสิร์ช Google ดีกว่าอ่าเสิร์ชอย่างนี้เลยนี่ไงเด็กคอมทำอย่างนี้กันเลยนี่ไงเขาก็บอกว่าเมื่อก่อนเราจะพัฒนาระบบขึ้นมาสักตัวเราต้องแบ่งออกเป็น Database Data นู่นนี่นั่นแต่ว่าเอออะไรเนี่ยขออ่านแป๊บก็คือเขาบอกว่าเป็นการแบ่งฟังก์ชันในแอปของเราแล้วแยกออกมาเป็นส่วนนู่นนี่นั่นอ๋อก็คือเหมือนประมาณว่ามันสามารถทำได้ทุกอย่างภายในอันเดียวหรอโอเคช่างมันเถอะก็กลับมาที่โจทย์ของอาจารย์เนาะคราวที่แล้วก็ไม่ขอพูดถึงแล้วกันว่าอาจารย์สอนอะไรเพราะว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็เราจะมาดูที่ช็อตสกรีนที่อาจารย์บอกก็คือเขาอยากให้เราปริ้นไม่เขาบอกว่าให้แบบส่งค่าไอตัว URL นี้ไปใช่ปะโดยที่มันจะมี request ของเราก็คือวันที่ที่เราอยากได้กับวันที่หยุดแล้วก็ response กลับมาเป็น Monday ถึง Sunday ที่แบบว่านับว่ามีคนกินเท่าไหร่ประมาณนั้นใช่ปะอันเนี้ยคือโจทย์ของอาจารย์ที่อาจารย์อยากให้ทำซึ่งเราจะไม่ขอพูดถึงละกันว่าอาจารย์สอนอะไรก็เราจะมาเริ่มจากวายเห็นโฟลเดอร์หมดเลยไม่ดีมั้งทำไงดีเอาเหอะเร็วๆก็โอเคเราขอเปิดอันนี้ขึ้นมาก่อนก็เราจะเริ่มจาก activate เข้าไปเลยละกันขอ activate เป็น cs 365คือตอนนั้นที่สร้างใหม่ลืมชื่อไปแล้วก็ไฟล์ชื่อว่า big data homework โอเคก็มาขอใช้ตัว editor นี้ละกันเพราะว่าใช้ตัวอื่นไม่ถนัดมันควรจะมีอะไรควรจะมีแอปแล้วก็ควรจะให้เห็นอันนี้ด้วยแล้วก็ไอ้ตรงนี้เราจะเรียกจูปิเตอร์ขึ้นมาจูปิเตอร์ซึ่งคือซุดคือเทพเจ้าแห่งกรีกล้อเล่นจูปิเตอร์คืออะไรไม่รู้อะช่างมันเถอะก็เราควรจะเริ่มจากอะไรก่อนดีล่ะอ่าเรามาเริ่มจากคิวรี่ก่อนละกันก็คือจากโจทย์ที่เขาให้ใช่ปะมันก็เหมือนแบบประมาณว่าเราจะต้องคิวรี่ไอตัวที่แบบบอกว่าเฮ้ยวันจันทร์ถึงศุกร์กินมีคนมาซื้อของกินเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ใช่ไหมที่สำหรับโจทย์ที่อาจารย์บอกไม่แน่ใจเหมือนกันนะน่าจะบอกประมาณนี้แหละก็คือไอตอนแรกเราต้องโหลดไอตัว customer เข้ามาก่อนก็คือ customer คืออะไรแล้ว customer มันคืออะไรนะมันก็คือลูกค้าใช่ปะอ้าวลันโอเคก็ในเนี่ยมันก็จะมีชื่อลูกค้ากับเป็นวันที่ DOB ก็คือวันที่แล้วเราก็โหลดไอตัวไอเทมเข้ามาก็เดี๋ยวเราดูไอเทมก่อนไอเทมมันก็จะบอกว่าเขาซื้อสินค้าอะไรไปบ้างแต่อันนี้อาจารย์บอกว่ามันเป็นร้านเบเกอรี่ใช่ไหมแต่ว่าบางทีไอชื่อบางอย่างก็รู้สึกเหมือนมันไม่ใช่อาหารอะแต่ก็มโนไปว่ามันเป็นอาหารกันละกันเพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาให้ทำอะไรคือตอนนั้นไปถามเขาว่าเขาจะให้ส่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามกลับมาว่าตอนนั้นเขาสั่งอะไรนะอะไรเงี้ยเหมือนประมาณว่าเขาลืมไปแล้วแต่ว่าช่างมันเถอะก็โอเคตอนแรกเราต้องเมิร์จไอตัว df customer กับdf item เข้าด้วยกันเฮ้ยอันนี้เป็นการอัดคลิปครั้งแรกเลยเนี่ยรู้สึกเขินไงก็ไม่รู้โอเคแล้วก็
พอเราเมิร์เข้าด้วยกันแล้วใช่ปะหรือว่าจอยอ่ะเราก็จะได้ชื่อได้ไอดีได้วันที่แล้วก็ได้ว่าเฮ้ยเขาซื้ออะไรไปบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงๆเราก็ไม่ต้องคิดมากหรอกก็คือมันมี98เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ98คอลัมน์หรือว่าเรียกว่าเรคคอร์ดหรือคอลัมน์ก็ไม่รู้อะช่างแม่งเถอะนั่นแหละก็คือเท่ากับว่าเขาก็ซื้อไปทั้งหมดเนี่ยแหละ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราอาจจะต้องทำการคิวรี่ใช่ป่ะเออเราขอโชว์อันนี้ดีกว่า ก็ไอตัวที่เราทำอ่ะคือเราจะต้องรับ JSON ไฟล์ซึ่ง JSON ไฟล์ก็ได้หน้าตาอย่างเงี้ยก็คือประมาณว่า start วันที่เท่าไหร่ stop วันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่ง JSON ไฟล์เนี่ยมันสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยนะสมมุติว่าเราอยากได้วันที่ start ใช่ปะเราก็พิมพ์เข้าไปปุ๊บอ้าวลืมรันนี่แล้วมันก็จะให้ค่าออกมาว่าเฮ้ยไอ้ start คือค่านี้อะไรเงี้ยแล้วถ้าเป็น stop ปุ๊บมันก็ให้ค่าออกมาว่า stop คือค่านี้เจ๋งปะเจ๋งช่างมันก็คราวนี้เราจะกลับมาที่ตรงนี้แล้วกันก็คือเราจะเลือกไอ้วันที่มาแหละไอ้ day name เนี่ยมันก็คือประมาณว่าจริงๆไอ้เนี่ยมันสามารถทำแบบนี้ได้สมมุติว่าเราอยากเลือก day of week ใช่ไหมลืมรันเหรอสมมุติเราอยากเลือก day เฮ้ยเราเลือก day of week แม่งทำไมไม่ออกมาเป็น day of week ให้วะเออออกมาเป็น day of week day of day of week ให้แล้วโอเคก็ถ้าเป็น day of week มันจะให้ค่า0 ถึง 6มาเว้ยแต่ถ้าเกิดเราไปอ่านใน doc panda เดี๋ยวจะเปิดให้ดู pandas are day Monday to Sunday อะไรอย่างงี้ถ้าเราไปเสิร์ชเนาะมันก็จะบอกเราเว้ยมันจะบอกเราว่าอะไรนะมันจะบอกเราว่าเฮ้ย Monday เท่ากับ0 Sunday เท่ากับ6อะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นแต่มันก็บอกมาว่าเฮ้ยมันมีตัว day of week ให้ใช้แล้วก็ตัว weekday ใช้แล้วก็ตัว day นี่ไม่ใช้แล้วมันก็จะบอกว่ามันจะรีเทิร์นเป็นอะไรนู่นนี่นั่นเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันมากหรอกเมื่อกี้ถึงไหนละก็ถ้าเกิดเราใช้ day of week มันจะออกมาเป็นตัวเลขแบบนี้ใช่ปะแต่ถ้าเกิดเราใช้ day name ปุ๊บมันก็จะออกมาเป็น Monday ถึง Sunday ซึ่งมันไม่ยอมเรียงให้เราเว้ยว่าตกลง Sunday Monday อะไรถ้าในนี้เรายังไงเรา DOB ก็คือวันที่ใช่ปะแล้ว DT มันเป็นเหมือนไลบรารีแล้วก็แบบเลือกมาว่าเฮ้ยเราต้องการวันที่เท่านี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็จะมา select ไอตัวนี้ไอ DFO ก็คือคอลัมน์นี้ทั้งอันแล้วก็ไอที่มีวงเล็บข้างในเหมือนประมาณว่าเราต้องการจะเลือกว่าตั้งแต่วันที่เจสันสตาร์ทจนไปถึงอันนี้คือตัวก็คือเหมือนประมาณว่ามากกว่าแล้วก็พูดนี่อะไรไม่รู้เรื่องแล้วก็อันนี้คือซอฟอะไรประมาณนี้ก็คือตั้งแต่วันที่นี้จนถึงวันที่นี้อะไรเงี้ยให้มันแบบว่ากรุ๊ปบายเดย์ออกมาแล้วก็แบบให้มันนับเนมออกมาว่ามันมีเท่าไหร่แล้วเราก็รันกำเฮ้ยเจสัน1 is not defined ยังไม่ได้รันโอ้ my god ไม่รู้จักได้ไงวะเจสันวันเจสันวันเฮ้ยทำไมไม่รู้จักอืมอืมอืมช่างมันเถอะก็อันนี้ก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากทำอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันก็คือมันจะนับว่าตั้งแต่วันที่197ตั้งแต่ปี1970ถึงปี1992อะไรเงี้ยมันมีคนซื้อสินค้าไปเท่าไหร่เออตั้งแต่มันเดย์ถึงไฟเดย์นู่นนี่นั่นแล้วก็ยังไงล่ะเฮ้ยแต่เราไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเจสันมันไม่เจอเจสันได้ไงวะสงสัยแบบสงสัยเหมือนกันนะเราเป็นนักคอมพิวเตอร์เฮ้ยเจอแล้วแล้วเมื่อกี้ฟ้องว่าไม่เจอโอ้คืออะไรเนี่ย
เอาเป็นว่าสิ่งที่เราต้องรู้ในตัวquery pandas เนี่ยก็คือมันก็มีแค่นี้แหละเหมือนประมาณว่าเฮ้ยเราต้อง select from where หรือว่าไอตัว query database เนี่ยออกมาให้ได้ว่ามันแบบมันนับยังไงอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมายบอกตามตรงเลยนะว่าไอตัว SQL query อะไรเงี้ยมายไม่ค่อยถนัดเลยเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยยุ่งกับ database จริงๆแล้วไอตัว SQL เพื่อนบอกว่าหลายๆอาชีพเขาก็ใช้กันเนาะแล้วมายก็อยากบอกว่าในฐานะที่เป็นนักคอมพิวเตอร์ศาสตร์คนหนึ่งก็คือไม่ได้แบบถนัดใช้ SQL เลยเพราะว่างานที่ทำส่วนมากเป็นงานเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์เกี่ยวกับคลาวด์อะไรเงี้ยแล้วก็มีอาจจะมีไปยุ่งกับเว็บแอปบ้างนิดนึงช่วงนี้ก็กลับมาทำ Analysis เกี่ยวกับมิวสิกแล้วแต่ว่าไม่ได้ยุ่งกับ Database เลยแล้วมายก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้เท่าไหร่นะถ้าเกิดจะมาถามเรื่องเกี่ยวกับselect from where อะไรเงี้ยคิดว่าPC game น่าจะเก่งกว่ามายละเรื่องเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็แค่เหมือนประมาณว่าเฮ้ยเราต้องแบบโจทย์ของอาจารย์ก็คือตั้งแต่วันที่เริ่มต้นจนถึงวันที่สิ้นสุดเราจะต้องนับออกมาให้ได้ว่ามีคนที่เขาซื้อของกินอะไรเงี้ยกี่คนโดยที่เอาออกมาเป็นวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ประมาณนั้นก็อันนี้จบแล้วโอเคแล้วยังไงก็คือไอ้จูปิเตอร์เนี่ยมันเป็นโค้ดหนึ่งเว้ยที่มันสามารถรันแล้วแบบเราเห็นได้ว่าผลลัพธ์มันคืออะไรแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราทำงานจริงๆเราจะมาทำงานในนี้อันนี้คือโค้ดที่อาจารย์ส่งมาให้ดูซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายไม่มีอะไรมากก็คือเราสามารถเอาไอ้โค้ดทั้งก้อนที่เราเขียนในเนี่ยมาไว้ในนี้ได้เว้ยก็คือไหนวะก็คืออันนี้นั่นเองก็คืออันนี้ใช่ก็คือมายเอาโค้ดที่เขียนใน Jupyter มาไว้ในนี้โอเคเราจะไปพูดถึงเรื่องต่อไปก่อนที่เราจะพูดไม่รู้เรื่องมากกว่านี้อันนี้เราจะปิดไปนะอืมมาที่แอปเมื่อกี้เข้าแล้วนี่หว่าช่างก็คือไอ้ที่อาจารย์สอนมันเป็นเรื่องแนวไมโครเซอร์วิสใช่ไหมถามว่ามันคืออะไรไม่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรแต่ว่ารู้แค่ว่ามันก็ทำงานคล้ายๆกับเว็บที่เราแบบเฮ้ยเราเขียนเว็บแล้วเราก็ต้องรันบน local host ก่อนที่เราจะเอาไป deploy local host คืออะไร local host เนี่ยมันคือเหมือน URL ที่แบบว่าคอมพิวเตอร์เราสามารถมีอยู่อย่างเช่นประมาณว่าอันนี้เป็นตัวอย่างของอาจารย์เนาะก็คืออาจารย์เขียนให้ดูว่าเฮ้ยอันนี้มันมีโพสต์มี get มี put อะไรอย่างเงี้ยและไอ้โค้ดของอาจารย์ที่มันรันอยู่เนี่ยก็คือในเนี่ยมันก็มีฟังก์ชันhandle get เนี่ยก็คือไอ้ตัวเว็บมันจะ response text กลับไปใช่ปะเป็น JSON นู่นนี่นั่นก็คือไอ้เนี่ยมันคือฟังก์ชันหนึ่งแล้วก็อันนี้มี handle post ถามว่า handle post คืออะไรมันก็แค่จะส่งไอ้ตัว JSON กลับไปนู่นนี่นั่นแล้ว put คืออะไร put มันก็คือรับไฟล์ JSON เข้ามาตรงนี้แล้วมันก็จะ response กลับไปโดยที่มันจะมีราวแอปก็คือประมาณว่าเฮ้ยถ้าเขาแบบเรียกคำสั่ง get อย่างเนี้ยsection get แล้วถ้าเกิดเราก็ web.get ไปปุ๊บเราจะคืนฟังก์ชันข้างบนนี้ให้แล้วก็ถ้าเกิดเขาเรียก .post อย่างเงี้ยเฮ้ยเราจะคืนฟังก์ชันอะไรก็คือ handle post ให้แล้วถ้าเกิดเขาเรียก .put ตรงนี้เราก็จะคืนฟังก์ชัน handle put กลับไปให้ตรงนี้หลายคนก็อาจจะแบบเฮ้ยแม่งไม่เข้าใจพูดอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองพูดอะไรก็ขึ้นมันทำไมกลับไปก็เราจะลองรันให้ดูก่อนโอเคเราจะ activate เข้าไปที่ cs 653เรายังไม่ได้อะไรเนี้ยเมื่อกี้เราเขียนอะไรผิดหรือเปล่าอ๋อโอเคก็ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนจ๊ะเราอยู่ที่ My Millionaire ก็เราจะเข้าไปที่ Big Data เนาะแล้วก็เราจะเข้าไปที่ Homework เราก็ไม่มีไฟล์นี้อยู่
แล้วเวลาเรารันตอนแรกเราจะต้องรันไอ้ตัวนี้ก่อนเว้ยเพื่อถามว่ารันทำไมเรามันรันเพื่อเหมือนเป็นการเปิดสวิตช์อะเหมือนประมาณว่าเฮ้ยเราจะใช้งานคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยเราก็ต้องเปิดเครื่องขึ้นมาก่อนใช่ไหมซึ่งอันนี้มันก็จะเหมือนแบบรันทิ้งไว้ไม่มีอะไรก็เนี่ยเขาก็จะมันก็จะบอกแล้วพอเรารันไอ้ตัวเนี่ยโดยที่มันจะมีคำสั่งเว็บ .run app นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็จะรันบน localhost ของเราว่าเฮ้ยที่พอร์ต8081นะมันกำลังรันอยู่แล้วถ้าเราอยากรู้ว่ามันรันอะไรอยู่อะเราก็แบบสามารถเข้าไปดูได้เข้ามาที่ localhost ปุ๊บget success ก็คือประมาณว่าเฮ้ยแม่งรันสำเร็จแล้วนู่นนี่นั่นแล้วเราก็จะไม่ไปยุ่งกับมันแล้วก็ปล่อยมันทิ้งไว้ไม่ต้องปิดนะไม่ต้องปิดอันนี้นะเปิดทิ้งไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทำงานก็เราจะมาดูที่นี่โอเคเดี๋ยวเราจะทำให้ดูยังไงเป็น slow motion เราจะคอมเมนต์อันนี้ทิ้งไปก่อนคอมเมนต์ทิ้งไปให้หมดมันสามารถคอมเมนต์เร็วกว่านี้ได้ไหมไม่ได้เฮ้ยโอเคเราจะคอมเมนต์ทิ้งไปแล้วเราจะมาดูทีละฟังก์ชันก็อันนี้เป็นคำสั่ง import aio http ถามว่าคืออะไรมันก็คือ library ตัวหนึ่งอะที่แบบว่ามันจะอะไรอะมันติดต่อกันผ่านเว็บอะแล้วก็ asynchronous cycle อะไรเงี้ยไม่รู้จักไม่ต้องถามแล้วกันก็โอเคก็ในฟังก์ชันนี้เนาะไม่ใช่ฟังก์ชันเขาไม่ได้เขียนฟังก์ชันก็คือในไอตัวเนี้ยมันก็เหมือนไปเรียกไอตรงเนี้ยมันจะเป็น client จะพูดไงดีวะคือในการติดต่อสื่อสารกันผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะต้องมีเซิร์ฟเวอร์กับ client ถูกไหมในนี้มันมีอะไรให้วาดได้บ้างไหมเราอยากวาดภาพเราควรจะทำยังไงดีสคริปต์อีดิเตอร์มันทำอะไรได้บ้างเนี่ยทำอะไรไม่ได้เออเศร้าจังเราอยากวาดรูปช่างมันโอเคก็คือมันมีเพ้นออนไลน์ปะวะมีมีปะมีก็คือสมมุติว่าอันนี้เป็นอินเทอร์เน็ตอันนี้เราอยากจะวาดให้มันเป็นรูปก้อนเมฆอะจินตนาการว่ามันคือก้อนเมฆแล้วกันแล้วก็อันนี้คือ client พิมพ์ได้ปะ client เขียนไงวะถูกละแล้วก็อันนี้คือ server อะไรประมาณนี้ใช่ไหมก็คือในการติดต่อการผ่านสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย client เนี่ยจะต้องทำการติดต่อที่เซิร์ฟเวอร์ปุ๊บโดยการส่งแอคว่าเฮ้ยสวัสดีจ้ามันคือการส่งแอคกับว่าสวัสดีจ้าฉันแบบว่าต้องการจะคุยกับเธอนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์อยากจะคุยด้วยใช่ปะไม่ดิพูดผิด I'm sorry ไม่คลายแอนอะก็คือเขาเรียกว่าจะต้องส่งรีเควสรีเควสว่าเฮ้ยฉันอยากคุยกับเธอจังสมมุติว่าคลายแอนคือมายแล้วมายแบบแอบชอบใครสักคนหนึ่งที่ชื่อย่อว่านอหนูอะไรเงี้ยมายก็แบบรีเควสไปว่าเฮ้ยอยากคุยด้วยสมมุติว่าแอดไอจีไปอะไรเงี้ยแล้วถ้าเขาแบบอยากคุยกับมายปุ๊บเขาก็จะแบบเขาก็จะแบบรีสปอนส์กลับมาปุ๊บมันก็จะเป็นการรีสปอนส์ว่าโอเคอยากคุยด้วยก็คุยสวัสดีแล้วก็ตอบกลับมาอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดแบบเราอยากจะติดต่อสื่อสารกันไปอีกเราก็จะส่งรีเควสไปอีกปั๊บแล้วเซิร์ฟเวอร์ก็จะแบบรีสปอนส์กลับมาอีกก็คือการทำงานของ Network มันจะมีแค่นี้แหละก็คือเรารีเควสไปแล้วก็รีสปอนส์กลับมารีเควสไปแล้วรีสปอนส์กลับมานู่นนี่นั่นโอเคจบภาคทฤษฎีกลับมาที่ภาคปฏิบัติเมื่อกี้เราถึงไหนแล้วก็คืออันเนี้ยมันก็เหมือนกับเราอยู่ขายแอนใช่ปะแล้วเราแบบต้องการติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์ซึ่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันรันอยู่แล้วถ้าเกิดดูจากไอ้ตรงนี้ไม่เราจะดูจากตรงนี้ก็ดูจากตรงนี้เนี่ยก็คือว่าเฮ้ยเซิร์ฟเวอร์มันรันนิ่งอยู่อะไรประมาณเนี่ยเราก็สามารถที่จะส่งรีสปอนส์ไปได้แล้วก็คือเราก็ส่งไปที่โพสต์ที่ local host ของเราก็คือพอร์ต8081ซึ่งอันนี้ก็คือมันรันอยู่อะไรประมาณเนี้ย
เราก็ส่งไปปุ๊บแล้วก็ปริ้นสเตตัสกลับมาก็ประมาณว่าสเตตัสมันก็คือพอร์ตหนึ่งอะแล้วก็ปริ้นเทคกลับมาประมาณว่าเฮ้ยเทคอะไรที่มันจะแบบตอบสนองเรากลับมาแล้วเราก็รันอ่าในรันนี้มันก็คือมันตอบกลับมาว่าเฮ้ยสเตตัส200สเตตัสนิวแล้วก็คือไอเนี่ยมันเรียกโพสใช่ปะเราก็มาดูในโพสที่เราเขียนเอาไว้ที่เราไม่ได้เขียนหรอกเราก๊อปอาจารย์มาก็ในโพสเนี่ยก็คือมันตั้งไอตัว db status ว่า new มันก็เลยตอบกลับมาว่า new และไอตรงเนี้ยก็คือ status แล้ว db คืออะไรก็คือเขาอะกำหนดขึ้นมาเป็นเหมือนตัวแปรหนึ่งอะให้มันแบบมีหน้าตาคล้ายๆกับ JSON ไฟล์ก็คือมันจะมี status แล้วก็จะใน status มันก็คือ get success นู่นนี่นั่นใช่ปะแต่ในเนี้ยมันเปลี่ยนว่า new มันก็เลยกลายเป็น new แต่เดี๋ยวสมมติว่าไมล์ไม่เปลี่ยนสเตตัสเราคอมเมนต์ทิ้งไปปุ๊บแล้วก็เราจะรันใหม่อีกรอบโอเคเรารันใหม่แล้วเราก็มารันว่าปั๊บมันกลายเป็น get success ทำไมถึงกลายเป็น get success เพราะว่าไมล์คอมเมนต์ไปไงไมล์ไม่เปลี่ยนสเตตัสว่าเป็น new ก็ประมาณเนี้ยมันก็แค่แบบเฮ้ยติดต่อสื่อสารกันอะไรประมาณนี้ไม่มีอะไรสำคัญมากโอเคแล้วก็ต่อมาเราจะดูฟังก์ชันต่อมาของอาจารย์กันนะจ๊ะก็คือเขาทำอะไรก็คือเขา get เราก็มาดูว่าใน get อยู่ไหนวะมองไม่เห็นเฮ้ยตายละง่วงนอนหรือเปล่าเนี่ยนี่ไง get งงอะไรเนี่ยก็ใน get มันก็จะประกาศ global คืออะไรมันก็ประมาณว่าเฮ้ยรู้จัก db หรือยังรู้จักด้วยนะอะไรอย่างงี้น้อง db ดังมากฮอตมากอะไรเงี้ยก็ในฟังก์ชันนี้มันก็จะรู้จักแล้วก็พอหลังจากรู้จัก db แล้วทำอะไรมันก็response text กลับไปซึ่ง text แน่นอนอยู่แล้วว่ามันก็เอามาจาก db มันน่าจะมีแบบ status get success อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็จะรันกันละอันแรกมันขึ้นมาว่า new อันที่สองมันก็ขึ้นมาว่า new เราเริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมเพราะว่าเราไม่ได้เซฟ เกี่ยวปะวะเดี๋ยวนะไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคขึ้นมาว่า new จริงๆก็ทำไมมันถึงขึ้นมาว่า new เพราะว่าเราไปโพสแล้วสเตตัสมันเปลี่ยนว่า new แล้วไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ขึ้นไปดูแล้วก็คือจาก db ข้างบนที่มันเคยเป็น get success มันถูกเปลี่ยนตรงนี้แล้วก็พอมาประกาศใหม่ค่าของมันก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วมันก็เลยขึ้นมาว่า new โอเคช่างมันโอเคเราจะมาดูฟังก์ชันที่3ของอาจารย์ชื่อว่าน้องพุชเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะพุชข้อมูลเนี่ยเข้าไปได้ด้วยก็อย่างเช่นเฮ้ยเราส่ง JSON status update เราบอกว่าเราอยากอัปเดตว่ะเป็นไงบ้างนู่นนี่นั่นเราก็แบบอัปเดตเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ในฝั่งพุชเซิร์ฟเวอร์ทำอะไรเซิร์ฟเวอร์ก็จะทำการเปลี่ยนสเตตัสเป็นค่าที่รับมาจากจาก client ก็คืออันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ใช่ปะก็โอเคเราลองมารันกันปึ๊บอัปเดตแล้วก็คือมันเปลี่ยนสเตตัสแล้วหลังจากนี้นะจ๊ะเราก็จะรู้ว่าไอตัวฟังก์ชันสุดท้ายคือ get ก็คือ get อีกรอบหนึ่งให้ทายว่ามันจะเป็น new หรืออัปเดต1 2 3โอเคไม่ต้องทายหรอกก็รันให้ดูเลยก็มันคืออัปเดตไงก็คือค่ามันของมันอัปเดตแล้วก็อันเนี้ยสิ่งที่อาจารย์สอนที่แบบว่าแรปไปแรปมาเนี่ยแล้วก็พูดมาประมาณ3 ชั่วโมงเนี่ยก็คือมีแค่นี้ก็คือมีแค่นี้จริงๆที่เราแบบนั่งงงว่าเฮ้ยอะไรวะอาจารย์ให้ทำอะไรวะเฮ้ยไม่เห็นเข้าใจเลยอาจารย์พูดอะไรทำไมอาจารย์ไปเร็วจังคืออาจารย์สอนแค่นี้จริงๆแต่ว่าเราแค่แบบไม่รู้เรื่องเท่านั้นเองก็คือมายไม่ได้ว่าคนอื่นนะคือมายเองก็ฟังอาจารย์ไม่รู้เรื่องเหมือนกันแต่ว่ากลับมาแล้วจริงๆคอนเซปต์ที่อาจารย์สอนในตอนนั้นมันมีแค่นี้เหนื่อยโอเคกลับมาที่การบ้านของเราก็การบ้านของเราก็ไม่มีอะไรมากก็แค่เอาไอ้คอนเซปต์เนี่ยมาทำการบ้านก็จริงๆแล้วทุกคนไม่จำเป็นต้องทำเหมือนมายก็ได้นะจริงๆแล้วไอ้การเขียนโค้ดมันสามารถเขียนได้หลายแบบแต่ว่ามายแค่อยากจะสอนไม่ได้อยากจะบอกในแนวคิดของมายเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าคนอื่นอยากจะเอาไปประยุกต์ใช้อะไรเงี้ยก็ได้หมดแหละ
ก็จริงๆแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรมากมันก็คือเป็นฝั่ง client ก็ฝั่ง client มาให้มันทำอะไรมาก็แค่พยายามสร้าง JSON ตัวหนึ่งขึ้นมาเนาะก็คือเพื่อจะบอกว่าเราจะ start ตรงไหนแล้วก็แบบจะ stop ที่ตรงไหนนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำการเรียกไอ้ตัว client ที่ชื่อ section ขึ้นมาแล้วก็พุทค่าเข้าไปเพราะว่าอาจารย์เนี่ยในโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากให้เราrequest JSON ก็คือพุทค่าเข้าไปแหละเป็นตัว start กับ stop อะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้เราได้ response กลับมาเป็น Monday ถึง Friday ว่าเฮ้ย Monday มีคนซื้อเท่าไหร่ Tuesday มีคนซื้อเท่าไหร่นู่นนี่นั่นก็แค่นั้นก็อันนี้ก็คือ output ที่เขาแบบเหมือนประมาณว่าเฮ้ยอยากได้ประมาณเนี้ยก็ไม่มีอะไรก็พุทเราก็พุทไอตัวอ่าอันนี้คืออะไรก่อนเนาะเราต้องเวลาเราจะติดต่อสื่อสารเนี่ยเราจะต้องบอกด้วยว่าเฮ้ยเราจะติดต่อสื่อสารกับ URL ไหนสมมุติว่าเราไม่อยากติดต่อสื่อสารกับ8080 Histogram กลับไปที่ตัวอย่างข้างบนเราเกิดอยากจะไปติดต่อสื่อสารกับ SSTP view อะไรประมาณเนี้ยเราก็จะได้รับคำตอบกลับมาอีกอย่างหนึ่งมันก็จะเหมือนปริ้นสเตตัสออกมาว่าเฮ้ยสวัสดีนู่นนี่นั่นสมมุติว่าเราไม่อยากคุยกับมันเราอยากคุยกับ Google อะไรเงี้ยเป็นไงบ้าง Google ก็ตอบอะไรมาก็ไม่รู้เยอะแยะเลยก็ไม่มีอะไรมากอันนี้มันก็ถือเป็นการติดต่อสื่อสารเฉยก็เนี่ยแหละเป็นตัวอย่างของการเรียก URL เนาะโอเคเรากลับมาที่เรื่องของเราก็คือเราอยากจะติดต่อกับเฮ้ยไอพอร์ต8080 Histogram ของเราอะไรประมาณเนี้ยเราก็มาดูที่แอปของเราก็แอปของเราฟังก์ชันนี้ชื่อว่าฟังก์ชันอะไรวะฟังก์ชันพุทโอเคก็ที่มาเขียนเอาไว้เนาะอันนี้คือฟังก์ชันพุทก็คือจัดการกับ handle post โอเคนี่จริงๆแล้วไม่ต้องตั้งชื่อว่า handle post ก็ได้นะตั้งชื่อว่า my อะไรอย่างนี้ก็ได้มันเป็นแค่ชื่อตัวแปรแต่ว่าเราก็ตั้งให้มันสื่อความหมายหน่อยแล้วกันก็ในฟังก์ชันนี้ทำอะไรก็ประกาศ global ที่เป็น JSON ไอตัวเนี้ยที่มาแบบเขียนเอาไว้ว่าเฮ้ยมันเป็น JSON ตัวหนึ่งนะนู่นนี่นั่นอันนี้คืออะไรไม่สำคัญลบมันทิ้งก็ใน JSON ทำอะไรก็คือ awake ก็คือเฮ้ยรับ request เข้ามาว่าเขาจะส่ง request เป็น JSON เข้ามานู่นนี่นั่นก็จริงๆอันนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้ปริ้นไม่จำเป็นแล้วก็ return เว็บ JSON ออกไปก็คือ return ไอตัวที่ request เข้ามานะคะซึ่งถ้าดูจากบรรทัดเนี่ยก็คือไอตัวที่มัน return ออกมาก็คือเฮ้ยมันส่งไอ้นี่เข้าไปแล้วมันก็ return ออกมาหลายคนก็อาจจะงงเนาะเราก็จะคอมเมนต์แล้วก็ปริ้นให้ดูปั๊บแล้วมันก็เออร์เรอร์ไงเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรายังไม่ได้รันเซิร์ฟเวอร์นี้ยังไงเล่าเฮ้ยเหนื่อยโอเคเราก็จะไป activate CS653ชื่ออะไรวะแล้วทำไมฉันไม่เขียนทีเดียวเลยล่ะช่างมันเรารันเซิร์ฟเวอร์8080แล้วเราก็โอเคมันก็จะให้มาแล้วก็คือมาสั่งปริ้นว่าถ้าเกิดส่ง URL ไปแล้วว่าอยากจะติดต่อที่ไหนแล้วก็ส่งตัว JSON ไปแล้วก็ช่วยปริ้นบอกด้วยนะจ๊ะว่าเฮ้ยส่ง URL นี้เข้าไปนะแล้วเราก็ต้องการ text บางอย่างกลับมาจากเซิร์ฟเวอร์ก็คือเซิร์ฟเวอร์มัน return ไอตัว JSON response ก็คือไอตัวที่เรา request เข้าไปนี่แหละก็คือเรา request อันนี้เข้าไปมันก็ response กลับมาว่าเฮ้ยพอร์ตนี้ใช่ไหมจะ start stop อันนี้ใช่ไหมนู่นนี่นั่นเราก็บอกว่าเฮ้ยใช่เหมือนที่เราส่งไปเลยแล้วเราก็ทำไงต่อเราก็บอกว่าเราต้องการจะ get ข้อมูลที่เป็นวันที่เท่านี้อะไรเงี้ยเราก็จะมาดูที่ get และที่ get ก็คือ handle get
โอเค ก็ใน handle get ทำอะไรก็เหมือนกับ Jupyter ที่เราโชว์ให้ดูเมื่อกี้ก็คือ connect กับ database ใช่ปะแล้วมันก็จะเรียก transaction มาจากไอตัว database นั่นแหละ แล้วเราก็จะมาดูว่า เฮ้ย IDF customer ช่วย select my app ออกมา format นู่นนี่นั่น แล้วก็เอาไอเทมออกมานู่นนี่นั่นเหมือนกัน แล้วเสร็จแล้วก็มาจอยกันเสร็จ เราก็ต้องการอยากรู้ว่าเฮ้ย JSON ใน JSON มันมีวันที่เป็นเท่าไหร่ สาเหตุที่เราจะต้องประกาศ global JSON 1เนี่ยเป็นเพราะว่าไอเนี่ยมันคือฟังก์ชันหนึ่งที่มันจะเห็นกันแค่ในนี้ แล้วก็ไอเนี่ยมันก็คือไอเนี่ยไม่เกี่ยวลบมันทิ้งไป แล้วก็ไอเนี่ยก็คือฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งที่มันจะแบบเห็นกันแค่ตรงนี้อะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในฟังก์ชันไหนเลยเนี่ย แสดงว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถเห็นมันแล้วก็ข้างล่างก็มันก็เป็นแค่เพียงคำสั่งในการรันแอปเฉยๆโอเคเมื่อกี้เราอธิบายถึงไหนวะก็พอเราเมิร์จกันเสร็จปุ๊บเราก็ทำการ select เนาะเราก็เฮ้ยเอา day name ออกมาแล้วก็มายก็ทำอะไรอีกมายก็บอกว่าเฮ้ย resource ก็คือมาย assign ค่าให้กับตัวที่ชื่อว่า resource มายบอกว่าไอ้ df.or เนี่ยช่วยแบบเลือกวันที่มันเป็น JSON start แล้วก็ไปหยุดที่ไอ้ตัวเป็น JSON stop อะไรเงี้ยแล้วก็ group by day แล้วก็นับไอ้ name เนี่ยออกมาให้หน่อยอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็ส่งไปให้ client ก็คือ response กลับไปให้ client เป็น resource to JSON ก็คือส่งไอ้ resource เนี่ยเป็น JSON ไฟล์กลับไปเพราะว่าอาจารย์อยากได้เป็น JSON ไฟล์เนาะ response JSON เราก็จะมารันกันปั๊บนี่แล้วมันก็ response กลับมาให้แล้วว่าเนี่ยจากวันที่เท่านี้ถึงวันที่เท่านี้นะมีคนมากินวันศุกร์3วันจันทร์2วันเสาร์5วันอาทิตย์3แล้วก็วันพฤหัส1วันอังคาร7แล้วก็วันพุธ2อะไรเงี้ยจริงๆแล้วอาจารย์ต้องการเรียงเป็นมันเดย์ซันเดย์เนาะแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมไอตัวเนี้ยมันไม่ยอมเรียงก็คือตัวอะไรวะตัว day name มันไม่ยอมเรียงไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าถ้าคนที่แบบทำคล่องๆอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบทำเป็นมากกว่าส่วนอันนี้เดี๋ยวไมค์ก็ต้องไปหาคำตอบต่อไปว่าทำไมแม่งไม่เรียงวะหรือถ้าเกิดขี้เกียจก็แบบไม่ทำแล้วช่างแม่งอะไรเงี้ยก็ประมาณเนี้ยแหละก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะแบบเข้าใจที่มายพูดหรือเปล่านะแต่ว่าโอเคก็ประมาณนี้ก็ถ้าเกิดใครที่อยากติดตามมายเนี่ยก็สามารถติดตามได้ใน IG ข้างล่างนี้ค่ะก็จริงๆก็เฮ้ยเขินว่ะที่ต้องมาพูดอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วมายเป็นคนที่ไม่ได้รับ IG คนที่แบบไม่รู้จักอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นคนชอบแบบมีสตอรี่อะไรเยอะๆแล้วก็มีคนชอบแคปสตอรี่เราไปคุยนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบเป็นประเด็นขึ้นมาก็เรื่องนี้ไม่เกี่ยวแล้วก็ออกนอกเรื่องเฉยๆก็อยากจะฝากบอกคีมว่าซื้อคอมใหม่ได้แล้วอะไรอย่างงี้เนาะก็โอเคจบบ๊ายบาย see you เฮ้ยมันจบยังไง